สวัสดีครับผมบอสธีรพงศ์นะครับเป็นตัวแทนของจังหวัดชัยภูมิครับก็คือผมเป็นคนชัยภูมิอยู่แล้วเป็นคนอีสานคนอำเภอภูเขียวนี่แหละครับใครเป็นคนปลอบโยนเอาใจยามที่เธอมีทุกยังไงเพลงนี้คือเป็นเพลงที่แบบเพราะแล้วก็ร้องยากคือร้องตามแกเป็นศิลปินที่โอ้ยอมรับต้องยอมรับว่าสุดยอดมากคือผมเกิดมาผมได้ยินเพลงนี้แหละสำหรับผมนะยากนะฮะยากสำหรับผมเพราะว่าไม่เคยร้องเพลงแนวนี้ปกติจะร้องแต่เพลงอีสานครับรอเธอขึ้นมาครั้งเดียวก็เกินจะพอท้อกันจะรักใครสำหรับเพลงยอมรับคนเดียวในเวอร์ชั่นของบอสครับเราเปลี่ยนจากเพลงช้าๆย้อนยุคไปที่หนึ่งจะเป็น80สมัยแบบยุคดิสโก้จากเดิมเนี่ยมันเป็นเพลงสตริงเรียกว่าเพลงสตริงแล้วกันนะครับเป็นพ็อปแต่น้องเนี่ยตัวน้องเองเป็นลูกทุ่งแนวอินดี้มันก็เลยกลายเป็นดนตรีที่เป็นดิสโก้ยุค80มาผสมกับเสียงร้องที่เป็นแนวลูกทุ่งอินดี้มันยากตรงที่ทำให้ลงตัวนะฮะให้สองแนวเนี่ยมันลงตัวกันให้ได้พอเป็นเพลงสตริงเนี่ยฮะน้องจะร้องแบบสตริงจนใช้เวลาระดับหนึ่งถึงจะเรียกความเป็นเสียงเขาเองได้เจ็บนี้นานยาวนานขอพอไม่ขอรอเธอขึ้นมาคือร้องแบบปกติแต่พี่ติ๊กนั่งดูด้วยเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เรายิ่งแบบตื่นเต้นหนักเริ่มอีกเลยครับทีนี้ฝากกำลังใจให้บอสธีรพงศ์ด้วยนะจะทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ครับสำหรับเพลงที่ใช้ในการแข่งขันนะครับผมวันนี้นะฮะเป็นผลงานเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงฟ้ายังมีมนฝนยังมีวันแลรูปแบบใหม่นะครับสไตล์ใหม่อย่างเงี้ยถามว่ามันมีความยากไหมมันจะมีทั้งอารมณ์ในการร้องการเป็นวรรคเป็นท่อนเป็นอะไรของดนตรีอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปอาจจะทำให้เราสับสนทางด้านเพลงได้เราก็ต้องฝึกตรงเนี้ยเพื่อไม่ให้เราสับสนด้วยตัวเองเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนจะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิมรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสิ้นเชิงดีกว่าผมใช้คำนี้จากเพลงช้าๆทำเพลงเร็วให้ละกันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศเพราะปกติจะฟังแต่เพลงช้าของออยคล้ายๆกลิ่นแบบ The Beatles ยุค The Beatles ที่เป็นตึงเจ๊ะตึงเจ๊ะตึงเจ๊ะมันก็จะเป็นรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงที่มีความน่ารักแล้วก็มีความขี้เล่นท่อนท้ายก็จะมีการเปลี่ยนคอร์ดไปเลยเปลี่ยนอารมณ์เพลงไปเลยทำให้มันออกมามีสีสันเพลงก็เหมือนกับไม่ใช่เพลงเดิมเลยไงครับรักที่อยู่อย่างนี้รักที่อยู่อย่างนี้ให้มันแบบขึ้นๆนะครับรักที่อยู่อย่างนี้รักที่อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ได้ยินไหมรอเชียร์กันนะครับผมนะฮะสำหรับผลงานเพลงนี้นะครับขอบคุณมากๆกันแล้วกันที่คอยให้กำลังใจตลอดเวลาครับผม